มโหสถชาดกพระมโหสถบัณฑิตทรงบำเพ็ญปัญญาบารมีพระชาติที่5มีพระราชาพระนามว่าวิเทหะปกครองกรุงมิถิลามีบัณฑิต4 คนชื่อเสนกะปุกุสะกามินทะเทวินทะเป็นผู้คอยถวายงานวันหนึ่งพระราชาวิเทหะฝันว่ามีกองเพลิง4 กองลุกโพลงสูงเท่ากำแพงใหญ่ท่ามกลางกองเพลิงทั้ง4มีกองเพลิง1 กองเท่าหิ่งห้อยแต่แสงกลับลุกโชติช่วงกลบแสงกองเพลิงทั้ง4ล่วงไปถึงพรหมโลกสะเก็ดเท่าเมล็ดผักกาดก็ไม่ตกถึงพื้นโลกเทวดามารพรหมต่างก็มาบูชากองไฟนั้นด้วยเครื่องหอมดอกไม้มหาชนที่เห็นก็ไม่ได้ร้อนจากกองเพลิงนั้นเลยพระองค์ให้บัณฑิตทั้ง4ทำนายความฝันเสนกะทูลว่าจะมีบัณฑิตคนที่5เกิดขึ้นเป็นผู้มีปัญญาหาใครเทียบไม่ได้และบัณฑิตคนที่5ก็จะคลอดจากมารดาวันนี้มีหมู่บ้านชื่อปาจินยะวมัชฌคามมีเศรษฐีชื่อสิริวัฒกะภรรยาชื่อสุมนาวันนั้นพระโพธิสัตว์ได้มาเกิดในครรภ์ของนางซึ่งตรงกับวันที่พระราชาฝันท้าวสกเทวราชทราบว่าพระมหาโพธิสัตว์จะคลอดจากครรภ์ของนางสุมนาเมื่อใกล้เวลาคลอดจึงได้นำแท่งโอสถไปวางที่พระหัตถ์ของพระโพธิสัตว์เมื่อนางสุมนาคลอดก็ไม่มีความเจ็บปวดใดๆแม้แต่น้อยนิดนางเห็นแท่งโอสถในมือของบุตรจึงถามว่านั่นคืออะไรพระโพธิสัตว์ขณะนั้นตอบนางสุมนาว่าโอสถแล้วก็วางโอสถไว้ในมือนางเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วยนางจึงไปเล่าให้กับเศรษฐีผู้เป็นสามีฟังแล้วให้นำแท่งยาไปบดนำมาทาที่หน้าผากซึ่งเศรษฐีเป็นโรคปวดศีรษะมาเป็นเวลา7 ปีเมื่อทาแล้วก็หายเศรษฐีจึงนำแท่งยาไปบดละลายน้ำแจกให้กับคนทั้งหลายเศรษฐีเดิมทีตั้งชื่อบุตรชายว่าโอสถเพราะถือแท่งโอสถออกมาแต่เมื่อแท่งโอสถมีคุณมากมายจนเป็นที่เรื่องลือจึงตั้งชื่อว่ามโหสถเมื่อมโหสถมีอายุ7 ปีได้ให้ช่างมาสร้างศาลาโดยแบ่งเป็นส่วนๆคือห้องสำหรับหญิงอนาถาคลอดบุตรห้องสำหรับสมณพราหมณ์ห้องสำหรับคฤหัสถ์ห้องสำหรับอาคันตุกะหรือแขกที่มาเยี่ยมห้องสำหรับเก็บสินค้าของพวกพ่อค้าฝ่ายพระเจ้าวิเทหะเมื่อเวลาล่วงไป7 ปีก็ทรงระลึกได้ว่าบัณฑิตทั้ง4เคยทำนายฝันของพระองค์ว่าจะมีบัณฑิตคนที่5ดังนั้นจึงให้บัณฑิตทั้ง4ออกไปตามหาบัณฑิตคนที่5บัณฑิตที่ตามหาทางทิศตะวันออกได้มาเจอศาลาหลังหนึ่งทราบว่าผู้สร้างชื่อมโหสถอายุ7 ปีบริบูรณ์เป็นบุตรของสิริวัฒกะเศรษฐีเขานับปีที่พระราชาทรงฝันก็ทราบว่าบัณฑิตคนที่5คือมโหสถนี่เองจึงนำเรื่องไปทูลพระเจ้าวิเทหะพระเจ้าวิเทหะได้ฟังก็เกิดความดีใจแล้วเรียกเสนกะบัณฑิตมาถามว่าจะนำมโหสถมาได้หรือยังเสนกะบัณฑิตเป็นคนตระหนี่ทูลพระราชาว่าแค่สร้างศาลาเป็นเรื่องที่ใครๆก็สามารถทำได้ให้รอดูไปก่อน
พระราชาจึงส่งคนคอยติดตามดูมโหสถในพื้นที่นั้นแล้วมารายงานพระองค์มโหสถแก้ปัญหาหัวข้อเรื่องบุตรมีสตรีนางหนึ่งพาบุตรไปที่สระบุกรณีของมโหสถเพื่อล้างหน้าจึงนำบุตรวางไว้นางยักษ์ตนหนึ่งมาเห็นทารกก็อยากจะกินจึงแปลงร่างเป็นหญิงแล้วขออุ้มทารกโดยอ้างว่าเพื่อจะให้นมหญิงผู้เป็นมารดาของทารกจึงอนุญาตนางยักษ์จึงอุ้มทารกแล้วเดินหนีหญิงคนนั้นจึงวิ่งไล่ตามทั้งสองทะเลาะกันต่างก็ว่าตนเองเป็นมารดาของทารกเมื่อถึงประตูศาลมโหสถได้เรียกทั้งสองมาสอบถามแม้นรู้ว่าหญิงอีกคนเป็นยักษ์เพราะในตาไม่กระพริบในตาแดงและไม่มีเงามโหสถจึงขีดเส้นบนพื้นแล้ววางทารกนอนกลางรอยขีดให้นางยักษ์จับมือทารกส่วนหญิงผู้เป็นมารดาจับเท้าหญิงที่ดึงไปได้ทารกนั้นก็จะเป็นบุตรทารกเมื่อถูกดึงก็เจ็บจึงร้องหญิงผู้เป็นมารดาหัวใจแทบจะแตกสลายจึงปล่อยบุตรมโหสถจึงตัดสินว่าผู้ที่ปล่อยทารกก่อนย่อมเป็นมารดาเพราะผู้เป็นมารดาย่อมจะรักลูกของตนมโหสถได้กล่าวเตือนนางยักษ์ว่าเพราะชาติก่อนนางได้ทำบาปไว้จึงได้มาเกิดเป็นยักษ์ต่อไปนี้ก็ขอให้นางรักษาศีลห้านางยักษ์ได้ฟังก็รู้สึกสำนึกผิดและตั้งมั่นในการปฏิบัติศีลตั้งแต่นั้นมามโหสถได้แก้ปัญหาต่างๆด้วยสติปัญญาไม่มีครั้งไหนที่จะแก้ปัญหาไม่ได้บัณฑิตที่มาซุ่มดูอยู่จึงนำไปรายงานพระราชาทุกครั้งพระองค์ทรงยินดียิ่งทำให้พระองค์อยากได้ตัวมโหสถมาไว้จึงได้เชิญวัฏกะเศรษฐีเข้ามาในวังแล้วกล่าวจะขอรับมโหสถมาเลี้ยงเป็นลูกนับแต่นั้นมามโหสถก็ได้เข้ามาอยู่เป็นบัณฑิตคนที่5คอยถวายงานแก่พระราชาวันหนึ่งชาวบ้านได้แผ่วถางทางเพื่อให้พระราชาเสด็จซึ่งปิงคุตละก็ได้มารับจ้างถางทางเมื่อพระราชาประทับบนรถที่นั่งพร้อมด้วยนางอุทุมพรเทวีเมื่อนางอุทุมพรเห็นปิงคุตระก็หัวเราะพระราชาเห็นนางหัวเราะก็โกรธแล้วถามว่าหัวเราะอะไรนางอุทุมพรจึงเล่าว่าชายหนุ่มที่ถางทางนี้เป็นสามีเก่าของนางเขาหลอกให้นางขึ้นต้นมะเดื่อแล้วนำหนามมาล้อมต้นมะเดื่อแล้วหนีไปพระราชาได้ฟังก็ไม่เชื่อเพราะคิดว่าชายหนุ่มกาลกิณีนี้จะทิ้งหญิงผู้มีสิริโฉมงดงามพระองค์จึงคิดว่านางโกหกจึงจะฆ่านางด้วยความกลัวนางจึงทูลให้พระราชาถามบัณฑิตทั้งหลายก่อนพระองค์จึงถามเสนกะว่าเชื่อหรือไม่เสนกะตอบว่าไม่เชื่อและเมื่อถามมโหสถตอบว่าเชื่อนางเพราะชายหนุ่มคนนี้เป็นผู้ไม่มีบุญหญิงงามและชายกาลกิณีย่อมร่วมกันไม่ได้ไม่ว่าในการไหนๆพระราชาได้ฟังก็ทรงหายโกรธนางอุทุมพรฝ่ายนางอุทุมพรคิดว่าที่นางรอดชีวิตได้เพราะมโหสถจึงขอพระราชาแต่งตั้งมโหสถเป็นน้องชายของนางเมื่อมโหสถมีอายุได้16 ปีนางอุทุมพรเทวีจึงคิดจะหาหญิงงามมาให้มโหสถดู
เพื่อจะได้เลือกเป็นคู่ครอง มโหสถกล่าวว่าจะขอเลือกคู่ด้วยตนเอง จากนั้นได้ปลอมตัวเป็นช่างชุนผ้าเดินทางไปยังหมู่บ้านอุตรยวมัชคามมีเศรษฐีสกุลเก่าแก่มีบุตรสาวชื่อนางอมรา มีรูปร่างงดงามดีทุกอย่างเมื่อมโหสถเห็นนางก็คิดว่านางสมควรเป็นภรรยาของตนและนางก็ยังไม่มีสามีมโหสถจึงทดสอบปัญญาของนางฝ่ายนางอมราก็ได้ใช้สติปัญญาแก้ไขรวมทั้งแสดงให้เห็นถึงความเฉลียวฉลาดของนางมโหสถจึงได้ทูลกับนางอุทุมพรเทวีว่าได้พบนางที่จะแต่งงานแล้วนางอุทุมพรจึงไปทูลให้กับพระเจ้าวิเทหะจากนั้นก็แต่งกายนางอมราแล้วให้นั่งวอใหญ่มายังที่อยู่ของมโหสถเพื่อจัดงานแต่งงานแต่นั้นมามโหสถก็ได้อยู่ร่วมกับนางอมรา